สวัสดีครับผมอาจารย์ศักดาดาดวงนะครับผมตอนนี้สังกัดอยู่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นตอนนี้ก็มีทำหน้าที่ในการสอนเป็นหลักแล้วก็ทำงานวิจัยนะแล้วก็ทำงานบริการวิชาการบ้างตามสมควรตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นศาสตราจารย์จริงๆคำว่าอาจารย์ก็คือเรามีงานหลากหลายหน้าที่นอกจากเราจะทำหน้าที่ในการสอนการวิจัยแล้วในหลายๆโอกาสหลายๆครั้งก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยในงานบริหารและสิ่งที่น่าจะเป็นปัญหามาอยู่เรื่อยๆนะครับก็คืออาจจะเป็นเพราะทำงานหนักนะในช่วงกลางวันเราต้องสอนต้องบริหารช่วยผู้บริหารของคณะในตอนกลางคืนเราก็ต้องมาดูแลเรื่องงานวิจัยมาทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานเอกสารต่างๆรวมทั้งเรื่องของการเตรียมการสอนด้วยตลอดช่วงระยะเวลา20 กว่าปีเนี่ยคิดว่าตัวเองก็ทำงานหนักเพราะว่าจะอยู่ที่ทำงานเนี่ยมากกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีกนะฮะการทำงานอย่างนี้มันก็ไม่มีความสุขดีฮะแต่ว่าเรื่องของร่างกายก็จะทรุดโทรมไปตามสภาพจนกระทั่งวันหนึ่งก็รู้ได้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มจะหมดสภาพไปค่อนข้างมากนะฮะมีอาการหลักก็คือมีอาการชาตามขานะครับแต่ชาข้างเดียวนะครับก็เลยไปหาหมอเฉพาะทางคุณหมอก็ตรวจอาการท่านบอกว่าน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทซึ่งก็เป็นอาการทั่วไปนะที่เกิดจากเขาเรียกว่ามันก็จะกึ่งครับออฟฟิศซินโดรมนะออฟฟิศซินโดรมหมายถึงอาการที่เกิดจากการทำงานหนักหมอบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งจะเป็นเริ่มแรกก็ให้ทานยาแก้ปวดแล้วก็พักผ่อนมากๆปัญหาหลักที่ชัดมากเลยคือไม่สามารถตัดเล็บเท้าตัวเองได้เพราะว่าไม่สามารถที่จะงอขาได้นะครับทุกทรมานอย่างมากถ้าจะต้องตัดเล็บเท้าแต่ละทีนะครับโดยเฉพาะขาที่เป็นขาข้างซ้ายซึ่งมีอาการเหน็บชาอยู่แต่เดิมแล้วก็พับเพียบแทบจะไม่ได้เลยนั่งไม่ลงเลยแล้วก็แน่นอนนั่งคุกเข่าจะทรมานมากๆโดยเฉพาะสิ่งที่จะต้องผู้บริหารต้องทำในสมัยนั้นก็คือการจะมีพิธีสงฆ์เนื่องจากเป็นผู้บริหารก็ต้องนั่งแถวหน้าแล้วก็ต้องนั่งที่พื้นแล้วก็อาจจะต้องพับเพียบหรือไม่ก็นั่งคุกเข่าซึ่งเป็นเรื่องที่ทรมานสุดๆนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งนะครับเป็นวันที่มีโอกาสดีมากเลยมีท่านอาจารย์อดุลรัตน์อาจารย์แหม่มท่านอาจารย์ท่านก็เห็นอาการของเราท่านก็เลยแนะนำนะว่าสนใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์แนทวันวิซึ่งมาจากสมุนไพร3ชนิดก็คือใบบัวบกลูกยอแล้วก็หม่อนซึ่งแนทวันวิเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทไซซีอิฐจำกัดนะบริษัทไซซีอิฐเนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างเอกชนกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นคือในตอนแรกเนี่ยท่านอาจารย์ท่านกรุณาส่งมาให้ที่คณะนะครับจริงๆในอินดิเคชันเนี่ยจะเขียนว่าทาน3 เม็ดเช้า3 เม็ดเย็นนะครับส่วนตัวผมเองเนื่องจากว่าเราคิดว่าโดสยังไม่แน่นอนเขาขอลองจากน้อยๆดูก่อนนะครับก็เลยเริ่มต้นที่1 เม็ดบ้าง2 เม็ดบ้างดูก่อนทีนี้สิ่งที่สำคัญแล้วก็เห็นชัดเลยนะก็คือว่าในครั้งแรกที่ทานนะครับแม้ทานไปเพียง1 เม็ดก็เริ่มรู้สึกได้คำว่ารู้สึกแปลว่าอะไรคือแต่เดิมเนี่ยเราจะอายุก็เยอะแขนขาก็เก้งก้างความคล่องแคล่วก็ไม่มีจะลุกจะนั่งก็ยากแล้วพอทานไปเม็ดนึงก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแต่ก็ดีขึ้นมานิดหน่อยก็เลยทาน2 เม็ดทาน2 เม็ดนี่ดีมากๆเลยเพียงแค่ทาน2 เม็ดเพียงแค่วันเดียว2 เม็ดเช้าเย็นวันเดียวรู้สึกได้เลยว่าเขาเรียกว่าตัวมันเบาขึ้นของเดิมที่เราเคยคล่องแคล่วว่องไวมาแต่อดีตให้เต็ม10นะครับแล้วทีนี้เราก็เกิดอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยโอเคความคล่องแคล่วของเราจะเหลือแค่1 หรือ 2พอทานนี้ไป1 สัปดาห์มันขึ้นมาที่7 และ 8ไม่กลับมา10แต่มัน7 ถึง 8คือในฐานะที่ตัวเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นเภสัชกรโดยธรรมชาติของตัวเองก็จะเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนี่ก็อันนี้เป็นเรื่องของประเภทนักวิชาการอยู่แล้วก็จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆถ้าไม่มีหลักฐานการสนับสนุนที่เพียงพอแล้วก็ไม่ไปเสนออะไรให้ใครง่ายๆนะถ้าไม่ได้ลองเองหรือไม่ประจักษ์ด้วยตัวเองอย่างชัดเจนจริงๆก็จะไม่ออกหน้าให้ใครอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของนักวิชาการนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอย่างที่เล่ามาให้ฟังจริงๆนะครับแล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์จริงๆและที่สำคัญคือว่าเจ้าสารสำคัญนะครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์แนทวันวิก็คืออัลฟา EG แล้วก็พิโนเรซินอลนะครับ2 ตัวนี้เนี่ยซึ่งท่านอาจารย์อรุณรัตน์ทีมวิจัยของท่านก็ได้ทำวิจัยแล้วพบว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่ากลไกของตัวออฟฟิศซินโดรมเนี่ยที่ทำให้เกิดความไม่คล่องแคล่วในชีวิตประจำวันทำอะไรก็ลำบากเนี่ยซึ่งมันก็มาจาก connective tissue ของเรานี่เอง connective tissue เนี่ยภาษาไทยก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันถ้าเนื้อเยื่อพวกนี้นะครับเกิดเสื่อมสภาพลงไปเนี่ยเราก็น่าจะมีการเสื่อมของการเคลื่อนไหวได้เ
ช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยมันก็เสริมกันตรงที่ว่าเจ้าสารสำคัญใน NAD1V เนี่ยก็ช่วยในการที่จะเร่งการสร้างคอลลาเจนก็ช่วยทำให้ connective tissue ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นดีขึ้นก็ทำให้เราเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นนะครับเปรียบเหมือนมีน้ำหล่อลื่นหรือช่วยหล่อลื่นนะครับทำให้เราคล่องขึ้นนะฮะทีนี้ถามว่าแล้วกินปุ๊บมันหายปั๊บเป็นไปได้เหรออาจารย์มันมียาประเภทอะไรที่มันจะกินปุ๊บหายปั๊บจริงๆในการที่ทานเองนะครับ2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็นเพียงแค่วันเดียวก็รู้สึกดีขึ้นแล้วพอทานไปได้สักพักหนึ่งนะครับ2 หรือ 3 วันก็แทบจะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้เนื่องจากว่าจากการทดลองของท่านอาจารย์แหม่มศาสตราจารย์อรุณรัตน์เนี่ยท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง connective tissue เนี่ยนะครับยีนตัวนี้เนี่ยเมื่อได้รับสาร 2 ตัวนี้นะในห้องทดลองเนี่ยมันสามารถที่จะมีการแสดงออกหรือ expression ได้ในปัจจุบันได้ในทันทีในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเมื่อเรารับประทานในปริมาณที่พอเหมาะและสมควรเนี่ยนะครับมันก็จะไปกระตุ้นให้ยีนพวกนี้สามารถที่จะแสดงออกมาเป็นโปรตีนหรือเอนไซม์ที่จะเร่งการสร้างคอลลาเจนได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วเพราะฉะนั้นทานไปวัน 2 วันแล้วดีขึ้นอันเนี้ยเป็นไปได้ตามหลักวิชาการนะไม่ใช่สิ่งที่มหัศจรรย์หรือไม่ใช่สิ่งที่คิดไปเองหรือเชื่อตามเขาไม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองก็พิสูจน์มาแล้วก็พยายามจะเชื่อมโยงระหว่างความเป็นจริงที่เราใช้กับเชื่อมโยงตามหลักการทางวิชาการครับผู้สูงวัยเนี่ยก็โดยทั่วไปก็มักจะรับประทานอาหารได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนะแต่ที่สำคัญมากๆเลยคือการรับประทาน NAD1V จะต้องมีการรับประทานอาหารอื่นๆอย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปเรื่องของการที่กินปุ๊บหายปั๊บเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรากินแต่ยานะไม่นะครับเราต้องทานอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วยนะครับเนื่องจากว่าสารสำคัญใน NAD1V จะช่วยกระตุ้นให้มีการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคอลลาเจนก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าเราขาดตัวโมเลกุลที่จะเกี่ยวข้องกับการสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการกินปุ๊บหายปั๊บเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือว่าทาน NAD1V ต้องทานอาหารให้ครบถ้วนตามหลักโภชนาการโดยเฉพาะโปรตีนนะครับอันนี้จะช่วยเสริมทำให้การทำงานหรือประสิทธิภาพของ NAD1V เนี่ยเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพซึ่งก็จะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่ากินปุ๊บหายปั๊บได้อย่างที่เรียนให้ทราบครับ